สวัสดีครับคลิปนี้มีอุปกรณ์จากลียี่บายลุยเจียมารีวิวชมนะครับตัวนี้เป็นเซตสำหรับ small office สำหรับร้านกาแฟร้านอาหารหรือจะเป็นบ้านก็ได้นะครับซึ่งมาพร้อมกัน all in one เลยตัวนี้เป็น5 พอร์ต Gigabit Smart Car Manage Router นะครับเป็นเราเตอร์ที่เอาไว้จัดการใช้งานอินเทอร์เน็ตบ้านนั่นเองมาพร้อมกับ PoE ด้วยนะ PoE 4 พอร์ตคุณสามารถติด AP ได้4ตัวนะครับ AP แบบทางขวาเนี่ยนะสามารถที่จะทำเป็น small office ได้สบายๆเลยครับตรงนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันที่เป็น dual WAN นะครับตัวนี้เป็นโหลดบาลานซ์ได้ในตัวเลยนะไม่จำเป็นต้องซื้อโหลดบาลานซ์แยกแล้วนะครับ dual WAN โหลดบาลานซิ่งมาพร้อมฟังก์ชัน Captive Portal ครับก็คือเป็นหน้าจอล็อกอินนะเราสามารถสร้างรหัสผ่านเป็นคูปองเอาไว้เลยแล้วก็แจกคูปองให้เขาใช้งานนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆกับร้านอาหารร้านกาแฟนะครับเป็นช็อปเล็กๆก็ได้นะครับแล้วก็มี Smart Flow Control App Block เข้าใจว่าตรงนี้จะเป็นเอาไว้ควบคุมการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับมาพร้อมฟังก์ชัน VPN Security ด้วยนะมาดูกันว่าเป็น VPN ขาเข้าขาออกยังไงบ้างมีฟังก์ชันนี้เนี่ยเหมาะกับ Small Office มากๆเลยครับเยี่ยมเลยแล้วก็ Free Car Manage ก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านคลาวด์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดเงินควบคุมผ่านมือถือนะครับตัวนี้ก็หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ค่อนข้างจะสวยลักษณะการเชื่อมต่อใช้งานก็จะมีโน้ตบุ๊กมี AP แล้วก็จะมีเราเตอร์อยู่นะครับการเชื่อมต่อของเขาก็จะออกอินเทอร์เน็ตนะครับมีโมเด็มให้ออกเน็ตด้วยนะแล้วก็จะมี Self Organization Network ก็คือการเรียนรู้เน็ตเวิร์กอัตโนมัติมีการรีโมทเมนเทนแนนซ์ผ่านมือถือได้แล้วก็สามารถที่จะ Unlimited Capacity เข้าใจว่าเราสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้ไม่จำกัดนะครับแล้วก็ Scenario Based Solution เข้าใจว่าเขาจะมีคำแนะนำไว้ให้นะครับผู้ผลิตก็จะเป็นทางลุยเจียเน็ตเวิร์กจากประเทศจีนนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้จะเป็น AP Wi-Fi 6 นะครับเป็น RG-RAP 62 นะครับตัวนี้เป็นรุ่น AX 1800 Dual Band ก็คือมีทั้ง5 กิกแล้วก็ 2.4 กิกแบบเมาส์ที่เพดานได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้ Wi-Fi 6 นะครับค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ลักษณะการเชื่อมต่อของเขาก็ตัวนี้ก็จะเป็น AP นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊กเชื่อมต่อผ่านเราเตอร์ออกโมเด็มนะครับลักษณะการใช้งานก็จะเป็นแบบนี้โดยที่ฟังก์ชันหลักๆก็ตามนี้นะครับ Self Organization ก็คือเขาจัดการของเขาเองนะเรียนรู้แล้วก็หาเส้นทางเองนะครับสามารถรีโมท Maintenance ได้ผ่านมือถือมีอีกฟังก์ชันที่น่าสนใจครับ Unlimited Capacity เข้าใจว่าขึ้นอยู่กับการจัดการนะถ้าบอกว่าจัดการเครื่องคอมพิวเตอร์ไคลเอนต์แล้วก็มือถือที่มาเชื่อมต่อได้ไม่จำกัดนี่ถือว่าเพอร์เฟกต์เลยนะครับสำหรับตัวทางซ้ายที่เป็นเราเตอร์นะครับก็จะเป็นสีเทาค่อนข้างสวยนะลุยเจียลียี่นะครับตัวนี้ก็จะมียี่ห้ออยู่ตรงนี้มีไฟสถานะมีช่องรีเซ็ตนะครับใช้ไฟ DC 54 โวลต์เป็น PoE นะครับตัวนี้จะเป็น LAN 0 LAN 1 LAN 2 LAN 3 แล้วก็เป็น WAN ได้ในตัวตัวนี้เป็น WAN 0 นะครับจริงๆใช้ WAN 0 ก็ได้หรือจะใช้ตัวนี้เป็น WAN 1 มีขาอินเทอร์เน็ต2ขาก็ได้นะครับแล้วก็ Scan to Add เข้ากับแอปเลยครับแอปที่ผมเคยใช้ผมเคยรีวิวไปซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้มาพร้อม PoE เรียบร้อยนะครับเราสามารถเชื่อมต่อ PoE จากช่อง1 2 3 4ตรงนี้ไปหา AP ได้เลยซึ่ง AP ตัวนี้ก็เป็น PoE อยู่แล้วนะครับส่วนด้านหลังก็มีเขียนสเปคไว้นิดนึงนะครับเป็นไฟ Input นะก็คือไฟจากอะแดปเตอร์54 โวลต์ 1.1 แอมป์นะครับสามารถที่จะจ่าย PoE ได้54 วัตต์แล้วก็ Max 30 วัตต์นะมี IP ให้เราเข้าไปตั้งค่าได้นะครับแต่จริงๆก็น่าจะสแกนเชื่อมต่อผ่านมือถือได้อยู่แล้วนะครับการใช้งานก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรยุ่งยากแต่จะยุ่งยากตอนที่เราเข้าไปตั้งค่านี่นะครับเพราะว่าฟังก์ชันเขาเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูฟังก์ชันทีละนิดผมจะทำเป็นคลิปต่อเนื่องนะเป็นซีรีส์เอาไว้เลยเนื่องจากว่าตัวนี้น่าสนใจมากเลยสำหรับคนที่ต้องการเอาไปทำเป็น small office หรือว่าจะเป็นมินิช็อปก็ได้เป็นร้านกาแฟก็ได้นะครับเขามีคู่มือมาให้นะครับตรงนี้จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อวิธีการติดตั้งลากสายนะครับค่อนข้างเข้าใจง่ายดูรูปเลยนี่นะครับแล้วก็เบาไปที่ IP นี้คุณก็จะเห็นเว็บตั้งค่านะครับกรณีที่คุณต้องการตั้งค่าผ่านคอมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นวารันตีการ์ดนะครับเป็นเอกสารเกี่ยวกับการรับประกันมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ซึ่งตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ PoE อยู่แล้วนะครับกำลังไฟสูงเอาต์พุตจ่ายไฟที่54 โวลต์นะครับ60 วัตต์ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแจ็ค DC 5.5 นะครับ
มีสายไฟที่เป็น AC มาให้ทั่วๆไปเหมือนปลั๊กคอมเลยนะครับเป็น3ขานะฝั่งนี้จะเป็นเราเตอร์นะครับส่วนฝั่งทางขวาตรงนี้จะเป็น AP ตรงนี้เป็นคล้ายๆเต่าสวยดีนุ่นๆนะครับส่วนฝั่งทางนี้ก็มาพร้อมพอร์ตแลนนะครับ RJ45 สามารถเสียบ DC 12 โวลต์ได้ด้วยนะตรงนี้ที่เขาเขียนไว้นะครับแต่คิดว่าคงใช้ PoE นี่แหละเพราะว่าตัวเราเตอร์เป็น PoE อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็แกะออกได้เลยก่อนที่จะเมาส์กับเพดานนะครับค่อนข้างที่จะสวยดูซิมเพิลดี Wi-Fi 6 นะครับปกติทุกวันนี้ Wi-Fi 6 อุปกรณ์ผมก็ Wi-Fi 6 นะครับมาพร้อมกับเอกสารรับประกันนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานสีเป็น user manual สำหรับ AP ตัวนี้นะครับการเชื่อมต่อการแขวนเจาะยังไงบ้างนะครับแขวนติดแบบไหนเชื่อมต่อยังไงโอ้โหละเอียดยิบเลยอินเทอร์เน็ตเข้ามายังเราเตอร์แล้วก็เข้ามา PoE switch แล้วก็เข้ามา AP นะครับจริงๆเราตัดตรงนี้ออกไปได้เลยเพราะว่าตัวเราเตอร์เราเป็นตัว PoE อยู่แล้วนะครับแล้วก็สแกน QR code เพื่อเชื่อมต่อผ่านแอปนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งคุณจะเบราว์ไปที่ IP นี้เพื่อที่จะเข้าไปเว็บตั้งค่า AP เลยก็ได้นะครับได้ทั้ง2แบบนะอุปกรณ์ที่มาในกล่องก็จะมีตัวนี้มาให้โอ้ตัวนี้มาค่อนข้างดีเจาะตามนี้ได้เลยครับไม่ต้องไปวัดให้ยุ่งยากนะเอาตัวนี้ไปทาบแล้วก็เจาะได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นพลาสติกเอาไว้แขวนกับเพดานแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับมาพร้อมน็อตกับพุกให้เรียบร้อยแล้วเจาะขันน็อตติดแล้วก็เอาตัวนี้ไปประกบแล้วก็เลื่อนล็อกได้เลยนะครับง่ายๆเลยการใช้งานค่อนข้างดูซิมเพิลนะสามารถทำเองได้เลยนะครับขั้นตอนการเชื่อมต่อใช้งานเราเตอร์หรือเจียลียี่แล้วก็ AP หรือเจียลียี่คู่นี้ก็ไม่ยากเลยครับทำตามนี้ได้เลยนะครับอันดับแรกคุณก็เสียบปลั๊กจ่ายไฟเข้าเราเตอร์ก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟบ้านธรรมดาทั่วไปนะครับปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้เหมือนปลั๊กคอมพิวเตอร์ PC เลยนะเสียบไฟทั่วๆไปนี่แหละนะครับค่อนข้างที่จะโอเคสายไฟแล้วก็อะแดปเตอร์ตอนนี้ไฟขึ้นแล้วนะครับผมก็จะจ่ายไฟเข้าไปยังตัวเราเตอร์นะครับตัวนี้เป็นเราเตอร์ PoE นะเป็น all in one เลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแจ่มมากๆเลยนะครับใช้งานได้สะดวกดีผมอยากได้แบบนี้มานานละตัวเดียวจบเลยไม่ต้องมีสวิตช์ PoE ให้ยุ่งยากนะครับออกแบบมาได้เหมาะสมมากๆกับร้านกาแฟแล้วก็ Small Office นะครับสามารถตั้งค่าควบคุมอินเทอร์เน็ตได้เลยแล้วก็บริหารจัดการควบคุมผ่านมือถือแล้วผมก็จะเอาสายแลนตรงนี้มาต่อเป็น Uplink นะครับตัวนี้เป็นแวน0นะผมก็จะเสียบเอาไว้แบบนี้เลยตัวนี้เป็นสายแลนที่มาจากเน็ตบ้านนะครับตอนนี้เขาก็บูตอยู่นะรอให้เขาบูตเสร็จก่อนนะครับก็ถ้าไฟติดนิ่งเมื่อไหร่ตัวนี้ก็จะขึ้นไฟนะครับตอนนี้ไฟยังไม่มาโอเคไฟมาแล้วครับตอนนี้ก็อินเทอร์เน็ตมาแล้ว1เส้นนะครับอินเทอร์เน็ตเส้นที่2ถ้าเกิดคุณมีก็สามารถที่จะเอามาใส่แวน1ได้เลยแวน0เป็นเน็ตเส้นแรกนะครับตรงนี้นะแวน0นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแวน1นะครับตอนนี้ผมก็มีเราเตอร์ที่ออกเน็ตได้แล้วนะครับจากนั้นสายแลนที่เราจะใช้ PoE ไปยัง AP ก็เอามาเสียบเลยครับผมก็จะเสียบแลน0นะตรงนี้มายัง AP ตัวนี้ AP หรือ Access Point นะครับผมก็จะเอาสายแลนเนี่ยมาเสียบเข้าไปเลยเพื่อใช้งาน Access Point Mode นะครับซึ่งคุณสามารถลากสายเดินสายเองไปยังเพดานแล้วก็เมาส์เพดานได้เลยนะผมก็จะใช้แบบนี้ก่อนที่จะเอาไปติดตั้งนะครับตัวนี้เป็น Cat 6โอเคตัวนี้เสียบไปแล้วครับรอสักครู่รอเขาบูตนะครับโอเคไฟติดแล้วนะสายสีน้ำเงินนะครับตรงนี้นะไฟติดแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะครับเขาก็จะเริ่มบูตเพื่อที่จะใช้งานนะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาเชื่อมต่อกันอีกทีปล่อยให้เขาบูตจนเสร็จก่อนนะครับตัวนี้ก็ไฟติดกระพริบอยู่แบบนี้นะครับตอนนี้อุปกรณ์ก็เชื่อมต่อกันแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มเข้าไปยังมือถือนะครับสังเกตดูมันง่ายและเร็วมากจากเดิมไฟที่เคยกระพริบรัวเร็วๆตอนนี้เป็นกระพริบช้าแล้วติดนานขึ้นนะครับน่าจะพร้อมเชื่อมต่อนะครับสังเกตดูตรงนี้ก็จะกระพริบเป็นจังหวะแล้วครับหลังจากที่เราเตอร์แล้วก็ AP เชื่อมต่อกันนิ่งๆแล้วคิดว่าทุกอย่างออกเน็ตแล้วนะครับจากนั้น
ดาวน์โหลดครับแอปลุยเจียรียี่ที่เป็นสีขาวน้ำเงินตรงนี้นะครับผมดาวน์โหลดมาใช้งานอยู่นะอย่างตอนนี้ผมใช้อยู่ก็จะเป็น AP ตัวหนึ่งที่ผมเปิดเอาไว้นะครับค่อนข้างสตรองเลยตัวนี้ผมใช้มานานแล้วปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ค่อนข้างนิ่งเลยนะผมเอาใช้กับสมาร์ทโฮมนะสังเกตดูไทแอนเครือข่ายเขาเชื่อมต่ออยู่18ตัวนะครับตรงนี้เชื่อมต่อเยอะๆเลยนะครับเป็นสมาร์ทโฮมทั้งนั้นเลยค่อนข้างนิ่งนะครับผมใช้งานมาก็756วันแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับยืนยันว่าอุปกรณ์ยี่ห้อลียี่นี่นิ่งๆเลยนะครับตอนนี้ทั้งหมดที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นสมาร์ทโฮมทั้งนั้นเลยเนี่ยครับนี่คือสมาร์ทโฮม ESP ต่างๆ Anti Cam ก็คือทั้งกล้องแล้วก็ทั้งเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับถือว่าใช้ดีนะครับยืนยันตัวนี้ก็มาพร้อมกับเราเตอร์แล้วก็ AP ชุดใหม่นะครับผมก็จะเริ่มสร้างก็กดเครื่องหมายบวกครับหลังจากนั้นก็เราจะเลือกเป็นโครงการซึ่งสแกนจากเราเตอร์ตัวนี้นะครับก็เลือกตัวล่างนะดำเนินการต่อนะครับแล้วก็สแกนเลยเขามีโค้ดอยู่ตรงนี้สแกนได้ง่ายๆครับมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็น Office IT Home ครับโอเคตามนี้นะครับข้อมูลด้านล่างเขาขึ้นมาให้เองหมดแล้วผมกรอกแค่ชื่ออุปกรณ์ตัวนี้นะครับเพิ่มโอเคตัวนี้จะเป็นการกำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมครับชื่อ Wi-Fi ตรงนี้เขาจะเอาไปตั้งเป็น Wi-Fi ในภายหลังเราสามารถเปลี่ยนเองได้ในภายหลังนะครับแล้วก็โครงการก็คือชื่อออฟฟิศเรานั่นเองใส่ชื่อ Wi-Fi เป็น IT Home แล้วก็รหัสผ่านตามนี้ที่ผมใช้บ่อยๆนะชื่อโครงการก็คือ Office IT Home นะครับแล้วก็รหัสผ่านในการเข้าใช้งานเว็บนะครับตัวนี้เป็น e-web นะเข้าใจว่าเป็น Portal ใส่เป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ตกลงเลยครับให้เขาไปสร้างระบบเพิ่มเติมให้นะครับโอเคผมก็จะเลือกเป็นสำนักงานนะครับตรงนี้เป็นสำนักงานจากนั้นก็ตกลงครับโอเคเขาเป็นสำนักงาน IT Home นะครับแล้วก็อุปกรณ์ตอนนี้ก็จะมีเฉพาะตัวเราเตอร์อยู่1ตัวนะครับเรารอสักพักหนึ่งออกมาดูด้านนอกนิดนึงครับตอนนี้ตัวที่เป็น IT Home Office สำนักงานก็มาแล้วนะครับโอเครอให้เขาเรียนรู้สักครู่ครับปกติแล้วเขาควรจะขึ้นมาให้ทั้งระบบนะครับตอนนี้เขาก็กำลังเรียนรู้อยู่ว่ามีอุปกรณ์ไหนอยู่ในระบบบ้างนะครับลองเข้ามาดูด้านในสักนิดหนึ่งครับว่ารายละเอียดของตัวเกตเวย์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนี่เป็นข้อมูลของเขานะครับเป็นรุ่น Firmware Rigi OS ออนไลน์อยู่นะครับแล้วก็มีปุ่มสามารถที่จะลบออกได้ Client ยังไม่มีนะครับพอร์ต LAN เป็นพอร์ต PoE นะครับแล้วก็พอร์ต WAN ออกอินเทอร์เน็ตนะครับพลังงานที่จ่ายอยู่ก็คือ 3.7 วัตต์จากทั้งหมด50นะสังเกตดูข้อมูลนะครับตัวนี้เป็น IP ของ LAN นะครับแล้วก็ IP ของ WAN ก็คือจากเราเตอร์บ้านผมนั่นเองเป็น IP 192.10.97 นะครับก็พร้อมใช้งานต่อแล้วนะครับในการใช้งานครั้งแรกก็ปล่อยเอาไว้สักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะค้นพบ AP อัตโนมัตินะครับอย่างตัวนี้ AP อยู่ดีๆก็โผล่มาเฉยเลยผมแค่เอาเชื่อมต่อกันไว้แบบนี้นะครับแล้วพอตอนเชื่อมต่อเสร็จไฟของ AP ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนแล้วก็ติดนิ่งแบบนี้นะครับค่อนข้างง่ายเลยตอนนี้ผมก็ได้ระบบที่เป็นสำหรับ IT Home Office แล้วนะครับลองเข้าไปดูที่ตัว Gateway Router คุณก็จะเห็นข้อมูลต่างๆตามนี้แล้วก็มีอุปกรณ์เชื่อมต่ออยู่นะครับตอนนี้ก็มีกินไฟเพิ่มแล้วก็การบริหารจัดการสามารถทำผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนตัว AP ก็สามารถเข้าไปดูได้ครับจะมีเมนูด้านบนสั่งรีบูตได้แล้วก็ปิดไฟได้ครับพอปิดไฟก็จะเห็นไฟดับแบบนี้เลยสีดำนะครับแล้วก็เปิดไฟครับก็จะติดขึ้นมาในทันทีนะครับปุ๊บปั๊บแบบนี้เลยควบคุมผ่านมือถือได้ง่ายๆครับสามารถที่จะเลื่อนมาดูเมนูด้านข้างวินิจฉัยตรวจสอบแล้วก็ลบทิ้งได้นะครับ SSID ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยครับตอนแรกที่เราตั้งค่าเข้าไป SSID จะมาแบบนี้นะครับเขาก็จะขึ้นเป็น 2.4 และ5 กิก
มาด้วยการเป็นชื่อ IT Home นะครับแล้วก็มีรหัสผ่านสามารถที่จะกำหนดตรงนี้ได้หรือจะเข้าเว็บตั้งค่าเพื่อกำหนดก็ได้นะตอนนี้คือช่องสัญญาณที่เป็น 2.4 ก็อัตโนมัติอยู่นะครับแล้วก็พลังงานอัตโนมัติ 5G ก็อัตโนมัตินะครับการตั้งค่าต่างๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูตรงนี้ได้การตั้งค่าคลื่นวิทยุต่างๆนะครับช่องสัญญาณแล้วก็กำลังไฟสามารถตั้งค่าผ่านมือถือได้นะครับแล้วก็บันทึกค่าอื่นๆตอนนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ Office IT Home แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะจัดการทั้งตัวเราเตอร์เกตเวย์ตรงนี้แล้วก็ทั้ง AP ได้เลยนะครับผ่านหน้ามือถือตรงนี้เลยนะครับผมสามารถเข้าไปดูทีละอย่างนะครับเข้าไปดูที่ตัวเราเตอร์ตัวนี้ก็จะเห็นการตั้งค่าต่างๆนะครับสามารถตั้งค่าผ่านมือถือได้เลยในบางค่านะครับการตั้งค่าเขาค่อนข้างเยอะนะครับแต่จริงๆผมมองว่าบางทีก็ค่าบางค่าก็ไม่ต้องไปตั้งของเขาก็ได้นะครับเราสามารถที่จะสั่งรีบูตสั่งเข้าเว็บแล้วก็วินิจฉัยอื่นๆแล้วก็ลบทิ้งได้เลยในหน้านี้แล้วก็ในส่วนของ AP ก็สามารถเข้ามาดูการตั้งค่าต่างๆได้สามารถเปลี่ยน SSID รหัสผ่านตรงนี้ได้แต่จริงๆตั้งค่าภายนอกดีกว่าครับการตั้งค่าอื่นก็มีเล็กน้อยสามารถสั่งเปิดปิดไฟ LED ได้นะครับก็แบบนี้เลยส่วนการตั้งค่าของ IT Home ก็ตั้งข้างนอกดีกว่าครับสังเกตดูตอนนี้ผมเอามือถือเชื่อมขึ้นมาเครื่องหนึ่งเขาก็จะเจอว่าเป็น Xiaomi Poco X6 Pro 5G นะครับข้อมูลชัดเป๊ะเลยนะตัวนี้ไม่ใช่ host name ของมือถือผมนะเหมือนเขาตรวจสอบเจอแล้วก็เขาเอาขึ้นมาโชว์นะครับแล้วก็การตั้งค่าอื่นๆจะอยู่ตรงนี้ฟังก์ชันก็เด่นๆทั้งนั้นเลยครับตัวนี้เป็นแอปล็อกดูเหมือนล็อกค่อนข้างละเอียดนะการควบคุมนะครับเพิ่มตกลงก็จะเป็นการบล็อกผู้ใช้บล็อกเว็บบางประเภทครับตามนี้เลยนะค่อนข้างดูโดดเด่นแต่จริงๆแล้วผมแนะนำว่าเข้าไปตั้งค่าผ่านเว็บผ่านคอมพิวเตอร์น่าจะดีกว่าเพราะว่าตัวมือถือเนี่ยค่อนข้างจะดูยุ่งยากนิดหน่อยแต่ก็สะดวกดีสามารถเลือกได้เลยว่าคุณต้องการจะตั้งค่าผ่านทางไหนนะครับตัวนี้เป็นการบล็อกแอปบล็อกเว็บนะแล้วก็สามารถเพิ่ม VLAN ได้มีการตั้งค่า NAT ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ต้องตั้งค่าหรือเปล่าไม่เพิ่มดีกว่านะครับแล้วก็ตั้งค่า Wi-Fi ได้ครับตัว Wi-Fi ค่อนข้างละเอียดนะตัว Wi-Fi ก็สามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนการตั้งค่าได้ครับตั้งค่าขั้นสูงนะครับสามารถที่จะแยก SSID แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบได้นะครับแต่จริงๆก็เอาไว้แบบนี้ก็ได้หรือเข้าไปตั้งค่าเองผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้น่าจะเห็นภาพชัดกว่าสามารถเพิ่ม SSID ได้นะตรงนี้นะครับเพิ่มชื่อ Wi-Fi ถือว่าเยี่ยมเลยค่อนข้าง flexible แล้วก็สามารถปรับได้หลากหลายนะครับลองมาดูการตั้งค่าขั้นสูงอีกทีนึงการปรับด้วย AI การเพิ่มประสิทธิภาพการ roaming แล้วก็ตั้งค่าสัญญาณวิทยุนะครับตัวนี้เข้าใจว่าเป็นการตั้งค่าสัญญาณต่างๆของ Wi-Fi แล้วก็การจัดสมดุลของ AP นะครับตัวนี้ก็เป็นการคำนวณอัตโนมัตินะครับก็ปล่อยเข้าไปแล้วก็ Mesh ก็ได้ Mesh ถ้าเกิดมีหลายตัวเขาก็จะจัด Mesh ให้นะครับมีส่วนของการจำกัดความเร็วด้วยครับการจำกัดความเร็วแบบไร้สายแบบนี้ถัดมาในส่วนของ Session Gateway แล้วก็ Switch นะครับมีแอปบล็อกเหมือนกันกำหนดค่า WAN ได้นะครับถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเปลี่ยน IP WAN เป็นแบบ Fix IP แบบนี้ก็ได้แต่จริงๆผมเป็นแบบ Dynamic รับ IP จาก TCP โอเคอยู่แล้วนะครับส่วน LAN ก็สามารถเปลี่ยน IP ผ่านมือถือได้เลยนะคุณสามารถแก้ไข IP คุณสามารถแก้ไขจำนวนที่จะปล่อย TCP ได้เลยนะครับผ่านทางนี้ได้เลยแล้วก็ DNS ครับก็มีฟังก์ชันให้เลือกใช้นะครับ VPN ตัว VPN เนี่ยน่าสนใจมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการเปิด VPN เพื่อที่จะให้คนใช้งานจากภายนอกเดี๋ยวผมแนะนำอีกทีนึงผมแนะนำว่าทำทางคอมพิวเตอร์น่าจะเห็นภาพกว่านะครับทำทางมือถือเนี่ยถ้าเกิดไม่คล่องไม่ชินเนี่ยอาจจะงงได้นะครับส่วนถัดมาเป็น VLAN นะครับตัวนี้ก็สามารถเพิ่ม VLAN ได้สังเกตดู Topology นะครับลักษณะการเชื่อมต่อเขาจะเป็นแบบนี้จริงๆก็ไม่เพิ่มดีกว่าครับกรณีที่เป็น VLAN เนี่ยเดี๋ยวจะงงนะครับการใช้งานแบบบล็อก User ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับเพิ่มการบล็อกการอนุญาตได้แล้วก็ถัดมาเป็นการควบคุมการเข้าถึงตั้ง ACL ได้แล้วก็ป้องกันการ ARP ARP ได้นะครับแล้วก็มีเปิด SNMP Tab ได้นะจากนั้นก็มี 802.1x นะครับสามารถที่จะเพิ่มความปลอดภัยตามนี้ได้เลยนะครับ
และที่สำคัญการจัดการผู้ใช้ครับตัวนี้เป็นผู้ใช้กรณีที่เราต้องการสร้างบัญชี User นะครับเพิ่ม User ได้เลยหรือจะเพิ่มบัตรกำนันก็คือเพิ่มเป็นคูปองครับตรงนี้ก็สร้างคูปองออกมาได้เลยแต่ทำในมือถือค่อนข้างยากนะเดี๋ยวเราไปทำในคอมพิวเตอร์กันนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ใช้สร้างเป็นกลุ่มก็ได้ครับเลือกได้เลยนะครับค่อนข้างมีเมนูที่ละเอียดมากกับตัวนี้สามารถประยุกต์ใช้ตามความชอบได้เลยนะครับผมรู้สึกว่ามันเยอะไปการทำบนมือถือเนี่ยเอาไว้ตรวจสอบเอาไว้ดูการตั้งค่าย้อนหลังแต่การทำในตอนแรกเนี่ยแนะนำว่าทำในคอมพิวเตอร์จะดีกว่าเห็นภาพมากกว่าคุ้นเคยด้วยนะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อมือถือ Xiaomi Poco X ของ Pro 5G เข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เป็น IT Home คลื่น 2.4G แล้วก็ 5G นะครับผมก็จะทดสอบความเร็วให้ชมนิดนึงตอนนี้อินเทอร์เน็ตที่บ้านผมความเร็วที่ 200/200 นะครับก็จะลองสปีดเทสอย่างง่ายให้ชมนะครับตอนนี้ก็น่าจะอั้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตผมนี่แหละนะครับตัว AP ตัวนี้เขาส่งข้อมูลค่อนข้างเร็วเลยนะตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 200 นะครับดาวน์โหลด 200 อัปโหลดก็น่าจะ 200 เต็มเป๊ะนะครับตอนนี้ความเร็วอั้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตผมนั่นเองเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ชมว่าตัวนี้จะจ่ายความเร็วได้ที่เท่าไหร่นะครับสังเกตดูเขาก็จะนิ่งๆอยู่ที่ 200 กว่าๆนะทดสอบความแรงสัญญาณ Wi-Fi ของ AP หรือเจี๋ยลีรุ่นนี้นะครับผมเชื่อมต่อกับ IT Home เรียบร้อยแล้วนะจากนั้นก็จะทดสอบด้วยแอป Wi-Fi Analyzer เหมือนเดิมนะครับเท่าที่ดูเขาก็สัญญาณ Wi-Fi ถือว่าแรงใช้ได้นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้แรงสุดแต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับเกือบจะสุดนะครับ IT Home สีเขียวนะถือว่าค่อนข้างโอเคตัวนี้เป็น Wi-Fi 2.4 นะครับส่วน Wi-Fi 5 g ก็รู้สึกว่าเขาโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับเท่าที่สังเกตก็มีพุ่งปี๊ดขึ้นมา IT Home นะครับกลับไปดูที่ Wi-Fi 2.4 นิดนึงครับ Wi-Fi 2.4 ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางนะครับตรงกลาง IT Home สีเขียวนะส่วนถ้าเป็น Wi-Fi 5 g ก็รู้สึกว่าเขาก็เกือบจะสุดนะครับ IT Home ที่เป็นสีแดงๆนะถือว่าใช้ได้กับเรื่องการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ของ AP หรือเจี๋ยลีรุ่นนี้นะครับผมวาง AP ของลุยเจี๋ยลีเอาไว้ในระยะใกล้กับคอมพิวเตอร์ประมาณ1 เมตรนะครับเพื่อที่จะทดสอบ Copy ข้อมูลจาก NAS มายังคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับว่าจะเร็วสักแค่ไหนตอนนี้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กผมก็เชื่อม Wi-Fi ที่มาจากลียี่ AP แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นชื่อ ID Home เหมือนเดิมเป็น Wi-Fi 6 นะครับแล้วก็คลื่น 5 g นะครับก็จะ Copy ข้อมูลจาก NAS มาเหมือนทดสอบตามปกตินะครับมาดูกันว่าเขาจะเต็มท่อแลนกิกะบิตของผมหรือเปล่านะครับไฟล์นี้จะขนาดประมาณ11 กิกนะครับลากมายังคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็โอเคนะครับก็จะสปีดพุ่งปี๊ดขึ้นไปเลยนะครับดูเหมือนว่ากำลังจูนนิ่งอยู่นะครับจูนนิ่งขึ้นไปนิ่งๆที่107เริ่มนิ่งแล้วครับสปีดเขาก็จะไม่ปู๊ดปั๊ดสักทีเดียวแต่ก็มานิ่งอยู่ที่ประมาณ108 เมกะไบต์นะครับมาดูกันว่า108 เมกะไบต์อยู่ที่ไหนตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ920 เมกะบิตเปอร์เซกนะครับ942นะก็เต็มท่อนะครับแต่ดูเหมือนว่าเขากำลังค่อยๆพุ่งขึ้นไม่ได้พรึบสักทีเดียวดูเหมือนว่าเขากำลังคำนวณอะไรบางอย่างอยู่นะครับแต่สุดท้ายก็ขึ้นมาที่930โดยเฉลี่ยนะครับตามนี้นะก็ถือว่าเต็มนะขึ้นลงนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแบบนี้ถือว่าเต็มสังเกตจากกราฟได้เลยนะครับก็ถือว่านิ่งๆนะอยู่ที่ประมาณ108-109 เมกะไบต์เปอร์เซกนะครับลียี่ AP ตัวนี้แล้วก็เกตเวย์ตัวนี้ทำงานได้ดีครับ Copy จาก NAS ผ่านอุปกรณ์2ตัวก็คือผ่านเกตเวย์แล้วก็มาผ่าน AP นะครับถือว่าเยี่ยมเลยสังเกตดูการ Copy ข้อมูลก็ถือว่านิ่งๆนะครับอยู่ในช่วงประมาณ850ถึง950 เมกะบิตเปอร์เซกนะครับก็เกือบเต็มท่อของผมเลยตอนนี้โทโปโลจีหรือโครงสร้างของเครือข่ายก็อยู่ประมาณนี้นะครับ NAS ก็จะอยู่ทางช่องทางอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นขาออกนะอยู่ที่ขาแวนของเกตเวย์ตัวนี้เป็นเกตเวย์เราเตอร์นะครับ IT Home ตัวนี้ก็มีการเชื่อม PoE มายัง AP ด้านล่างตัวนี้แล้วคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กผมก็เชื่อมต่อกับ AP เพื่อที่จะไป Copy ข้อมูลที่อยู่บน NAS จากข้างนอกตรงนี้นะครับตอนนี้คือเต็มท่อเลยนะ2ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กผมด้วยความเร็วเต็มพิกัดนะครับความเร็วที่เห็นเมื่อสักครู่ก็จะเป็นความเร็วเต็มท่อสายแลนตัวนี้ซึ่งเป็นแค่กิกะบิตนะครับจริงๆแล้วเขาสามารถ transfer ข้อมูลได้เร็วกว่านี้นะแต่ก็จะเต็มท่อสวิตช์ที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะครับถือว่าค่อนข้างสะดวกดีครับกับการเอาตัวนี้มาใช้เป็นเซตเลยนะเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อ
AP ที่เป็น PoE ทั้งหมด4ตัวกรณีที่คุณใช้อินเทอร์เน็ตเส้นเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้อินเทอร์เน็ต2เส้นเรียนกัน คุณก็สามารถเชื่อมต่อ AP ได้อีก3ตัวช่องที่1 2 3เป็น AP ใน Small Office หรือว่าใน Coffee Shop นะครับเซตนี้ถือว่าค่อนข้างสะดวกในการใช้งานนะสามารถซื้อแบบเซตนี้แล้วก็มาติดตั้งเองเชื่อมต่อเองตั้งค่าเองได้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาตั้งค่าอย่างละเอียดให้ชมรวมถึงการกำหนด Captive Portal เพื่อที่จะล็อกอินด้วยแล้วก็มีการสร้างคูปองด้วยนะครับแล้วก็คลิปถัดไปจะเป็นการเปิด VPN ใช้งานเพื่อที่จะให้เชื่อมต่อจากภายนอกเข้ามายัง Small Office แล้วก็ยังร้านกาแฟของเราสามารถที่จะเชื่อมเข้ามาใช้งานอุปกรณ์ภายในระบบภายในแล้วก็สั่งปริ้นออกที่ระบบภายในออฟฟิศได้ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่สามารถเอามาบิวมาสร้างเป็น small office เล็กๆหรือเป็นเน็ตเวิร์กที่บ้านได้เลยนะครับครบเซตสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ง่ายดีควบคุมผ่านมือถือมอนิเตอร์ผ่านมือถือได้สะดวกดีมากๆเลยนะครับ